พ่อแม่เป็นคนนอนกรนมากมาหลายปีเลยเปิดได้ยังอ่ะกรนมากมาหลายปีแล้วปัญหาซึ่งแก้ปัญหาไม่ได้สักทีคุณแม่ก็เลยต้องไปหาหมอแล้วคุณหมอก็เลยให้เครื่องมาตรวจชีพจรตอนนอนนะคะปรากฏว่าหยุดหายใจไป15 ครั้งต่อ1 ชั่วโมงแล้วก็แต่ละครั้งก็จะหยุดหายใจไปประมาณ14-15 วินาทีซึ่งมันก็อยู่อย่าขยับเสร็จมันก็จะอยู่ในระดับอันตรายขนาดกลางซึ่งตื่นเช้าขึ้นมากลางคืนนอนตื่นบ่อยลุกไปฉี่บ่อยพอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมึนหัวไม่สดชื่นไม่สดใสคุณหมอก็เลยให้เครื่องนี้มาลองโดยที่เราไม่เลือกการผ่าตัดข้างในคอในจมูกอะไรก็ว่าไปเอาเครื่องนี้มาลอง3 อาทิตย์ถัดมาจากการใช้เครื่องแล้วหมอก็เลยโทรมาบอกว่าการนอนหยุดหายใจต่ำกว่า 1% ก็คือผลของเครื่องนี้ช่วยได้ดีมากอยากให้ทุกคนที่มีปัญหาการนอนกรนได้ทดลองเครื่องใช้ตรงนี้แล้วก็เสียงกรนก็ไม่มีเลยไม่ใส่ทั้งคืนนะคะตื่นขึ้นมากลางดึกก็มีแอบถอดบ้างใส่บ้างถอดบ้างวันไหนไม่สะดวกก็ไม่ใส่ตื่นขึ้นมากลางดึกก็ไม่ใส่ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองค่อยๆใส่ไปหัดไปให้ชินเวลาใส่นอนอย่านอนอ้าปากนะคะเพราะลมจะออกที่ปากเสียงดังมากเลยแล้วปากก็จะแห้งแต่ก็จะมีอยู่หลายชนิดนะคะแบบครอบจมูกด้วยปากด้วยหรือจะใส่แค่ท่อที่เสียบจมูกแค่นั้นก็มีพยาบาลจะมีให้เลือกหมอจะมีให้เลือกสำหรับเครื่องนี้ค่อยๆหัดไปเดี๋ยวก็จะชินเองแต่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นสู้ๆติโน่ใส่เครื่องช่วยหายใจนี่เด็กไม่ต้องใส่ถ้าผู้ใหญ่คนไหนนอนหยุดหายใจตอนกลางคืนไม่รู้ตัวเดี๋ยวจะหาว่าเป็นโรคตัวเองเป็นโรคไหลตายผีแม่ไม้มาเอาจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเป็นการหยุดการหายใจในขณะที่นอนซึ่งแต่ละชั่วโมงคุณหยุดหายใจไปกี่ครั้งมันอันตรายรู้ไหมมันอันตรายเพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากที่หมอตรวจเช็คการนอนหยุดหายใจเรียบร้อยแล้วคุณหมอจะให้เครื่องนี้มาทดลองวันนี้ให้ติโน่ลองใส่ให้ดูรีวิวให้ดูโอเคไหมน่าลองเราไม่เปิด
ไม่เปิด อืม นอนทั้งคืนก็มันอย่างนี้ แล้วก็เครื่องจะเป็นแบบนี้มีสายแบบนี้นะจ๊ะสายยาวมากเลย เนี่ย ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ มีให้เติมน้ำได้ จะทำให้เรามีความชุ่มชื่นในการหายใจ จมูกไม่แห้ง ปากไม่แห้ง คอไม่แห้ง เวลานอนเราก็จะกดตรงนี้ ระบบมันก็จะโชว์ขึ้นมาหน้าจอ นี่คุณหมอจะช่วยตั้ง ที่โรงพยาบาลคุณหมอจะช่วยตั้งให้เลย อันไหนระดับไหนเหมาะสมกับการหายใจของแต่ละคน แรงดันที่ควรจะใส่ในเครื่องสักเท่าไหร่ เหมาะสมกับแต่ละคนเอานอนแล้วเหรอ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสดใส จะไม่มึนหัวแล้วก็ปวดหัว การนอนหายใจไม่หยุดหายใจกลางคืนเนี่ย มันจะทำให้เกิดผลระยะยาวกับความจำจะดี เมื่อตอนแก่จะไม่ขี้หลงขี้ลืม การไหลเวียนของโลหิตก็จะดีจะทำให้เกิดโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจ อย่างเงี้ยการหายใจไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยเข้าใจบ่ เข้าใจ